ปัจจุบันมีสัญญาณที่มองไม่เห็นลอยอยู่รอบๆตัวคุณมากมายในสัญญาณขนาดเล็กเกินกว่าที่ตาจะมองเห็นนี้เต็มไปด้วยคลื่นวิทยุจำนวนมหาศาลที่คอยลำเลียงข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ระบบ GPS โทรศัพท์มือถือและอีกมากมายความจริงแล้วสัญญาณที่โทรศัพท์แผ่ออกมานั้นรุนแรงมากถ้าตาคุณสามารถมองเห็นคลื่นวิทยุได้คุณจะมองเห็นโทรศัพท์ได้จากดาวพฤหัสเลยล่ะอย่างน้อยตาวิเศษนี้ก็สามารถมองเห็นได้ถ้าบนฟ้าไม่ได้เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนจากเราเตอร์ดาวเทียมและแน่นอนจากคนที่ไม่ได้เปิดโหมดเครื่องบินตอนขึ้นเครื่องไงล่ะเห็นไหมโหมดเครื่องบินไม่ได้ช่วยป้องกันเครื่องตกแต่เพื่อป้องกันไม่ให้รบกวนคนอื่นๆที่อยู่ระหว่างทางต่างหากโทรศัพท์เชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายด้วยการปล่อยข้อมูลออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะปกคลุมแถบสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าแถบนี้คลื่นวิทยุพวกนี้ถูกปล่อยออกมาเป็นความยาวคลื่นต่างๆลองคิดดูว่าคุณมองเห็นความยาวคลื่นพวกนั้นเป็นสีแต่ละสีตอนที่คุณโทรออกมือถือจะปล่อยคลื่นวิทยุออกมาซึ่งจะถูกส่งไปยังเสาสัญญาณที่ใกล้ที่สุดถ้าเสาอยู่ไกลมากมือถือของคุณจะใช้แบตเตอรี่มากขึ้นในการส่งคลื่นไปให้ไกลกว่าเดิมเพื่อที่จะสร้างการเชื่อมต่อเมื่อเชื่อมต่อสำเร็จสัญญาณนี้จะถูกส่งต่อจากเสาสัญญาณไปจนถึงสายปลายทางถ้ามีคนอื่นกำลังโทรพร้อมกันกับคุณเสาสัญญาณจะสั่งให้แต่ละเครื่องแผ่ความยาวคลื่นเฉพาะของตัวมันเองความยาวคลื่นเฉพาะนี้เองที่ทำหน้าที่แยกไม่ให้ไปรับสายคนอื่นและความยาวคลื่นเฉพาะนี้ยังต่างจากความยาวคลื่นที่ใช้รับข้อมูลเข้ามาเล็กน้อยเพื่อไม่ให้มันไปรบกวนสัญญาณที่จะรับเข้ามาแต่ทว่าจำนวนสีก็มีอยู่อย่างจำกัดและตั้งแต่เข้าสู่ยุคของ Wi-Fi ความต้องการของความยาวคลื่นพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเนื่องจากสัญญาณพวกนี้และจำนวนสีที่มีอยู่จำกัดการป้องกันไม่ให้แทรกแซงกันก็ยากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะตอนที่เสาสัญญาณรับสัญญาณมากเกินไปในเวลาเดียวกันอย่างเช่นตอนเกิดเหตุฉุกเฉินที่ทุกคนพยายามจะใช้โทรศัพท์แต่มีบางสาเหตุของปัญหานี้ที่เราป้องกันได้นั่นก็คือการใช้โทรศัพท์หาสัญญาณจากบนเครื่องบินหลายพันเมตรโทรศัพท์บนเครื่องบินนั้นห่างจากเสาสัญญาณมากพวกมันจึงต้องทำงานอย่างหนักในการส่งสัญญาณไปให้ไกลที่สุดเพื่อค้นหาเสาสัญญาณแต่เพราะเครื่องบินเคลื่อนที่ไวมากบางทีก็ทำให้โทรศัพท์หาเสาสัญญาณเจอใกล้กว่าที่มันคิดกลายเป็นการแผ่สัญญาณจำนวนมหาศาลไปรบกวนสัญญาณที่อยู่บนพื้นดินดังนั้นหากคุณขึ้นเครื่องโดยไม่ได้เปิดโหมดเครื่องบินคุณก็เหมือนกับเครื่องรบกวนสัญญาณของทหารที่คอยส่งคลื่นวิทยุขนาดใหญ่ออกไปเพื่อรบกวนสัญญาณรอบๆแม้แต่บนพื้นดินเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะปล่อยคลื่นวิทยุมหาศาลออกมาคอยทำให้อินเทอร์เน็ตช้าลงและทำให้การโทรติดขัดทำให้ผู้บริโภคจ่ายเงินเพื่อซื้อแบนด์วิดต์ผลักดันให้ผู้บริการซื้อคลื่นความถี่วิทยุมากขึ้นและในท้ายที่สุดก็จะส่งดาวเทียมขึ้นไปบนท้องฟ้าเกิดเป็นวงจรอุบาทซึ่งในท้ายที่สุดก็จะบดบังดวงดาวบนอวกาศและถึงแม้จะไม่มีดาวเทียมพวกนี้วงจรนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาระหว่างมนุษย์กับจักรวาลอยู่ดีกล้องโทรทัศน์วิทยุใช้ศึกษาดาราศาสตร์โดยใช้แถบความยาวคลื่นเฉพาะเพื่อมองไปในอวกาศอย่างไรก็ตามถ้าแถบนี้ไม่ถูกรบกวนมันก็จะยังใช้ได้ปกติตัวอย่างเช่นกล้องโทรทัศน์ Very Large Array เห็นสัญญาณในระบบสุริยะได้ตั้งแต่1ถึง50กิกะเฮิรตซ์แต่ถ้าจะหาสัญญาณที่ความถี่ต่ำกว่า5กิกะเฮิรตซ์มันจะถูกกลบด้วยสัญญาณมากมายจากโทรศัพท์ในเครือข่าย 5G ในปัจจุบันไม่มีที่ไหนบนโลกที่ไม่มีคลื่นวิทยุดาวเทียมแผ่สัญญาณไปทั่วทั้งโลกโลกถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นวิทยุแต่ก็มีบางสถานที่ที่มีสัญญาณไม่มากที่กล้องโทรทัศน์วิทยุสามารถมองไปในอวกาศได้ที่นี่เราสามารถมองเห็นหลุมดำที่อยู่ใจกลางของทางช้างเผือกได้และเปิดเผยความลับของจักรวาลที่อยู่ไกลไปกว่า 96,000 ล้านปีแสงตราบใดที่เราไม่ถูกบดบังด้วยสัญญาณที่ปล่อยออกมาจากชั้น First Class นะพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ